งานเกี่ยวกับการพัฒนาทางจิตวิญญาณในฐานะที่ผมเป็นครูทางด้านสมาธิบำบัดผมยอมรับว่าตลอดเวลา15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากการที่ได้เดินทางไปทิเบตไปภูเขาหิมาลัยแล้วก็เดินทางไปพบประสบการณ์อันล้ำค่าจากอินเดียจากมหาพีระมิดที่อียิปต์รวมทั้งการสามารถมีโอกาสได้เข้าไปทำสมาธิที่สโตนเฮนจ์ซึ่งเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษรวมทั้งการสัมผัสกับแสงออโรราที่ประเทศไอซ์แลนด์และนอร์เวย์ทำให้ผมเชื่อว่าประสบการณ์ในการเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาทางจิตและสมาธิของผมสามารถที่จะเป็นประโยชน์ในการที่จะแบ่งปันถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่ได้ผมหวังว่าสิ่งที่ผมกำลังค้นคว้าเวลานี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้สนใจทั่วไปอย่าลืมนะครับถ้าสนใจในการเรียนในสมาธิบำบัดในการพัฒนาโปรแกรมจิตที่เรียกว่า Secret Plus หรือความลับของชีวิตซึ่งผมเปิดสอนมาเป็นเวลา2 ปีแล้วก็อยากเชิญชวนท่านผู้สนใจนะครับมาทดลองเรียนกับผมดูผมพร้อมที่จะเป็นไลฟ์โคชชิ่งให้กับท่านทั้งหลายรวมทั้งยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางจิตในปี 2013 นี้ผมจะพานักเรียนหรือว่ากลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ส่วนหนึ่งนะครับไปนั่งสมาธิที่ภูเขาหิมาลัยซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างอินเดียปากีสถานและทิเบตนะที่เราเรียกว่าทิเบตน้อยสำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อนะครับร่วมกับผมเพื่อจะเดินทางไปนั่งสมาธิที่ภูเขาหิมาลัยซึ่งจะใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมหรือเดือนมิถุนายนในปี 2013 ผมก็หวังว่าท่านที่สนใจก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ธรรมชาติของจิตภายในมีความสุขในการค้นพบตัวเองและสามารถใช้เวลาอันมีค่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตหรือช่วงสำคัญของชีวิตในการค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวท่านเองอย่าลืมนะครับผมคือส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ที่จะเชิญท่านเข้าไปสู่ประสบการณ์อันยิ่งใหญ่นี้ติดต่อมาที่ผมนะครับที่ศูนย์พัฒนาพลังชีวิตหรือว่าที่ติดต่อซึ่งท่านสามารถติดต่อกับผมตามที่อยู่ได้ตลอดเวลาครับครับในนามของมูลนิธิ Save the World Foundation หรือว่าองค์กรสันติสุขจักรวาล Universal Spiritual Organization USO อยากจะบอกว่างานขององค์กรของเราซึ่งตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในโลกรวมทั้งติดตามปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบจักรวาลของเราตลอดเวลา 4-5 ปีเนี่ยเราเดินทางไปเพื่อจะไปปรับสนามพลังงานโลกด้วยการทำสมาธิหมู่ที่เราเรียกว่าสมาธิอภิจิตรการไปเดินทางไปยังที่ต่างๆที่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นที่มหาพีระมิดที่สโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษหรือแม้แต่ที่ภูเขาไฟที่ไอซ์แลนด์ที่อินโดนีเซียและการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีพลังงานมหาศาลไม่ว่าจะเป็นที่ไอซ์แลนด์ซึ่งเราได้พบกับปรากฏการณ์ของแสงออโรราหรือว่าแสงเหนือซึ่งเป็นแสงสว่างของพลังงานที่ระเบิดขึ้นจากดวงอาทิตย์ลงมายังในบรรยากาศโลกเราพบว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมหาศาลตลอดเวลา 4-5 ปีและเราเชื่อว่างานของ Save the World Foundation องค์กรสันติสุขจักรวาลและมูลนิธินะที่เราพยายามที่จะสร้างสรรค์นะภาวะในการทำงานเพื่อจะได้หล่อหลอมรวมกับเพื่อนต่างๆทุกประเทศเลยในการทำงานเพื่อสันติสุขของโลกเนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นเป็นงานที่ท้าทายพวกเราทุกคนผมอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่มีความสนใจที่จะไปกอบกู้วิกฤตของโลกด้วยการเดินทางไปที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการให้คำปรึกษาหรือรูปแบบของการให้กำลังใจหรือรูปแบบของการช่วยเหลือทางด้านทุนทรัพย์ทางด้านทรัพย์สินวัตถุข้าวของหรือแม้กระทั่งการที่จะเข้าไปเยียวยารักษาอาการที่ป่วยเจ็บทางใจสำหรับผู้ที่ประสบกับภัยพิบัติมูลนิธิ Save the World หรือว่า Save the World Foundation องค์กรสันติสุขจักรวาล USO Universal Spiritual Organization ก็อยากจะเชิญท่านทั้งหลายนะครับให้มาเป็นกำลังใจคนละไม้คนละมือในการนำสันติสุขมาสู่โลกอีกครั้งไปเยียวยาทุกแห่งในโลกที่ประสบภัยพิบัติขึ้นด้วยความรักและด้วยกำลังใจของท่านข่าวดีกว่านั้นก็คือในปี 2013 ในเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนเดือนสิงหาคมเราจะพาสมาชิกผู้สนใจส่วนหนึ่งเดินทางไปยังภูเขาหิมาลัยเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ
ผู้คนที่ประสบกับความยากจนทุรกันดารและประสบกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแถบภูเขาหิมาลัยซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างประเทศอินเดียปากีสถานทิเบตถ้าท่านสนใจจะไปร่วมโปรแกรมการเดินทางเพื่อสันติสุขของโลกนะครับเป็นเวลาประมาณ 7-10 วันผมยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนำท่านไปสัมผัสกับดินแดนแห่งภูเขาหิมาลัยการโอบกอดของธรรมชาติและผู้คนที่เต็มด้วยความรักและศรัทธาในความดีงามเราเดินทางไปด้วยกันนะครับในนามขององค์กรแห่งความรักในนามขององค์กรแห่งสันติสุขจักรวาลมูลนิธิ Save the World ยินดีจะเชิญชวนท่านทุกคนนะครับไปทำสมาธิเพื่อสันติสุขโลกและแบ่งปันความรักอันยิ่งใหญ่ที่เรามีต่อโลกและมวลมนุษยชาติให้กับเพื่อนให้กับผู้คนที่ยากไร้ในแถบภูเขาหิมาลัยในเดือนพฤษภาคม 2013 เราเจอกันที่ภูเขาหิมาลัยนะครับ